พี่เศร้าอยากได้เครื่องส่งสัญญาณแรงๆที่ส่งได้ไกลไปใช้ที่บ้านนี่อีหยังจ้าอยากได้อีหยังจ้าอย่าเพิ่งใจฮ้อนจ้าที่ว่าน่ะอยากได้อีหยังจ้านี่ว่าอยากได้ Wi-Fi แรงๆส่งไปถึงถ่ายสวนยางนี่ไผว่าอีหยังจ้าไปสวนยางอีหยังเนาะจ้าแรงอีหยังเนาะบ้านนี้อีหยังเนาะไกลอยู่ไสจ้าอยู่ไสเฮ้ยทั้งสองคนจะเถียงกันทำไมที่จริงเขาก็แค่อยากได้ Wi-Fi เราเตอร์รุ่นแรงๆที่ส่งได้ไกลๆที่สวนยางเท่านั้นเองอ้าวก็ว่าแล้วรู้งี้พูดภาษากลางตั้งแต่แรกก็รู้เรื่องกันไปตั้งนานแล้วอยากได้ของดีเข้มไวบริการหลังการขายไม่ต้องลุ้นต้อง King IT Network เท่านั้น